สัตว์ครับมาชนสัตว์กันครับตัวแรกคือม้าครับต่อมาตัวที่สองเป็นแรคคูนหรือเปล่านะมันเดินวนไปวนมาทำไมวะปวดหัวตัวต่อมาครับสิงโตตัวผู้นะครับหลักการง่ายๆนะครับดูก็คือตัวผู้ก็จะมีขนตรงแผงคอนะครับต่อมาตัวเมียนี่คือตัวเมียอย่างชัดเจนนะครับไม่มีขนตรงแผงคอนะครับคนก็ดูกันทั้งประเทศแล้วบอกว่าที่ตัวอะไรวะเหมือนหนูคล้ายๆหนูนะหามานานแล้วจำไม่ค่อยได้